โอ้โหวันนี้ฟ้าช่างมืดเร็วนักเพราะพระอาทิตย์สองดวงมาเดินอยู่ตรงนี้นี่เองจะไปไหนกันจ้าแม่นางทั้งสองอ้าวโอ้แฮ่ฮกฮกเอ้ยมาฮกเมียวเมียวฮกโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยนั่นมันเสียงหมาผสมแมวแล้วเว้ยทำเสียงให้มันน่ากลัวกว่านี้หน่อยสิวะเอาใหม่โอ้ยเจ็บจังเลยนะจ๊ะน้องไหมหลีเสือตัวมันใหญ่มากเลยก็โอ้ยหน้าข้าเลือดออกเยอะไหมจ๊ะแม่นางรู้สึกหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมยามเย็นวันหนึ่งพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินสองพี่น้องรูปงามประจำหมู่บ้านไหมหัวผู้เป็นพี่สาวและไหมหลี่ผู้เป็นน้องสาวทั้งสองกำลังแบกตะกร้าไม้ไผ่เดินออกจากหมู่บ้านมุ่งหน้าไปกระท่อมกลางไร่เพื่อทำหน้าที่ต้อนไก่เข้าเหลาและนอนเฝ้าไร่ตามคำสั่งของผู้เป็นพ่อระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินลัดเลาะไปตามทางก็บังเอิญเดินสวนกับชายหนุ่มสองคนคือตั๋วและหลือสองเพื่อนสีจอมกะล่อนประจำหมู่บ้านผู้ซึ่งแอบหมายปองสองพี่น้องคู่นี้มาเนิ่นนานแต่ด้วยหน้าตาที่แสนจะธรรมดาค่อนไปทางขี้เหร่แถมยังชอบเล่นมุกเสี่ยวๆพวกเขาจึงไม่ใช่ชายหนุ่มในอุดมคติของไหมหัวและไหมหลี่เลยแม้แต่น้อยโอ้โหวันนี้ฟ้าช่างมืดเร็วนักเพราะพระอาทิตย์สองดวงมาเดินอยู่ตรงนี้นี่เองจะไปไหนกันจ้าแม่นางทั้งสองจะให้พี่ตั๋วกับพี่หรือเดินไปส่งไหมจ้าเลิกเล่นเถอะตัวข้ากับน้องกำลังจะรีบไปเฝ้าไก่ที่ไร่หลีกทางไปเสียทีเกะกะสายตายิ่งนักโหยไปนอนเฝ้าไก่ที่ไร่กันแค่2 คนพี่น้องกลางป่ากลางเขามันอันตรายนะจ๊ะน้องไหมหลีเอาอย่างนี้ไหมคืนนี้เดี๋ยวพี่2 คนจะเสียสละอาสาไปนอนเป็นเพื่อนเฝ้ากระท่อมให้ดีหรือไม่ไม่จำเป็นหรอกพวกข้าดูแลตัวเองได้ไม่ต้องรบกวนพวกท่านหรอกนะโธ่อย่าใจดำนักเลยอากาศกลางคืนมันหนาวนะจ๊ะมีพี่สองคนไปอยู่ใกล้ๆรับรองอุ่นใจกว่ากองไฟเสียอีกนะจ๊ะ Nope ยอมให้พี่เถอะนะข้าบอกไม่ต้องมาไงถึงพวกเจ้าดันด้นตามไปข้าก็ไม่ยอมเปิดประตูรับอยู่ดีแล้วก็ไม่คุยกับพวกเจ้าให้เปลืองน้ำลายหรอกกลับบ้านไปสองสาวสะบัดหน้าพรืดเดินจากไปอย่างไม่ใยดีทิ้งให้ตั๋วและหลือยืนมองตามหลังหญิงงามไปด้วยความเสียดายและเสียหน้าตกดึกคืนนั้นบรรยากาศกลางป่าเงียบสงัดมีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรดังแว่วมาเป็นระยะที่กระท่อมกลางไร่สองพี่น้องไหมหัวและไหมหลี่เตรียมจะนอนพักผ่อนทว่าเสียงฝีเท้าซวบซาบก็ดังขึ้นหน้ากระท่อมตามมาด้วยเสียงเคาะฝาไม้ไผ่เบาๆตัวและหลือสองเพื่อนสีใจกล้าหน้าทนเดินทางฝ่าความมืดมาถึงกระท่อมของสองสาวจนได้สวัสดีจ้าแม่นางไหมหัวคนงามแม่นางไหมหลี่คนสวยหลับกันหรือยังจ๊ะนี่พี่ตั๋วกับพี่หรือสุดหล่อเองนะจ๊ะอุตส่าห์ดันด้นฝ่าน้ำค้างมาเป็นเพื่อนพวกเจ้าแล้วนะจ๊ะโอ๊ยข้าเพิ่งจะล้มตัวลงนอนพวกเจ้าก็มากวนใจข้าอีกแล้วใครจะให้พวกเจ้ามาฮะกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะข้าจะนอนโถแม่นางไหมหัวอย่าเพิ่งใจร้อนสิจ๊ะพวกพี่อุตส่าห์เดินข้ามน้ำมาตั้งไกลหิวก็หิวหนาวก็หนาวเปิดประตูรับพวกพี่เข้าไปผิงไฟสักพักก็ยังดีนะหรือจะให้พี่ร้องเพลงกล่อมพวกเจ้าหลับก็ได้นะเอ้า1 2 3หยุดร้องเดี๋ยวนี้นะเสียงอย่างกับควายออกลูกขืนเจ้าร้องข้ากับพี่ได้ฝันร้ายไปทั้งคืนแน่ถอยไปให้ห่างจากกระท่อมพวกข้าเลยนะ
เฮ้ยน้องไหมหลี่จ๋าอย่าเพิ่งใจดำสิจ้าแม่พวกพี่อะหวังดีจริงๆนะจ๊ะ Nope ขืนปล่อยพวกพี่ไว้ข้างนอก เสือข้าบไปกินเนี่ย พวกเจ้าจะเสียดายชายรูปงามแบบพวกพี่นะจ๊ะ เสือเหรอ เสือมันคงจะเลือกกินหรอก หน้าตาอย่างพวกเจ้าน่ะ แค่เสือเห็นก็ยังวิ่งหนีเลยมั้ง เลิกพามแล้วใส่หัวกลับบ้านไปได้แล้ว ให้ขืนยังตื้ออยู่อีก ข้าจะเอาฟืนปาหัวพวกเจ้าให้แตกเลยคอยดูสิ เฮ้ย นางเอาจริงว่ะ เอาไงดีวะ ถอยก่อนดีกว่าว่ะขืนอยู่ต่อเนี่ยมีหวังโดนฟืนเจาะหัวแตกแน่ๆเลย สองเพื่อนสีสบตากันอย่างถอดใจ ก่อนจะจำใจหมุนตัวเดินคอตกกลับไปตามทางเดินอย่างสิ้นหวัง ปล่อยให้สองสาวนอนหลับอย่างสบายใจในกระท่อม ตัวและหลือเดินคอตกกลับหมู่บ้านท่ามกลางความมืดมิด หุ้ยเฮ้ยนกอีกตามเคยอะนางสองพี่น้องเนี่ยใจแข็งชะมัด ตื้อเท่าไหร่ก็ไม่ยอมใจอ่อน ทำยังไงดีวะตัว อืม คนอย่างข้านะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ในเมื่อตื้อดีๆไม่ชอบ มันก็ต้องใช้แผนการกันหน่อย แผนอะไรของเจ้าวะ เอาไว้พรุ่งนี้เจ้าค่อยรู้ คืนบอกตอนเนี้ยเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น คืนต่อมาสองพี่น้องไหมหัวและไหมหลี่มานอนเฝ้าไก่ที่กระท่อมกลางไร่ตามปกติ เอาละหรือ เจ้าซ้อมทำเสียงเสือให้ข้าฟังหน่อยสิ เอาให้เนียนที่สุดเลยนะเว้ย โอ้แฮ่ฮกฮกเอ้ยมาฮกเมียวเมียวฮก โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย นั่นมันเสียงหมาผสมแมวแล้วเว้ย ทำเสียงให้มันน่ากลัวกว่านี้หน่อยสิวะ เอาใหม่ เหรอฮกแฮ่ครอ ค่อยยังชั่วหน่อย จำเสียงนี้ไว้ให้ดีนะเว้ย เดี๋ยวไปถึงท้ายไร่แล้วจัดเต็มเลย ภายในกระท่อมกลางไร่สองพี่น้องไหมหัวและไหมหลี่กำลังนั่งผิงไฟพูดคุยกัน เตรียมตัวจะเข้านอนจู่ๆก็มีเสียงแปลกประหลาดดังแว่วมาจากท้ายไร่ นี่ พี่หัว เมื่อกี้เจ้าได้ยินเสียงอะไรไหมอะข้าก็ได้ยิน ฟังดูคล้ายเสียงเสือนะ แต่คงจะหูฝาดไปเองละมั้ง ป่าแถวนี้ไม่ค่อยมีเสือหรอก ทว่าเสียงคำรามนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงมันชัดเจนและดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พี่หัว เสียงมันใกล้เข้ามาแล้วอะข้ากลัวจังใจเย็นๆไว้ไหมหลี่เราอยู่ในกระท่อม ปิดประตูแน่นหนาแล้ว มันเข้ามาไม่ได้หรอกใจเย็นๆนะ ทันใดนั้นเองเสียงขูดขีดและเสียงกระแทกก็ดังสนั่นขึ้นที่ฝาผนังกระท่อมไม้ไผ่กระท่อมสั่นไหวเบาๆสองพี่น้องกรีดร้องลั่นกอดกันกลมด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยเสือมันจะพังกระท่อมแล้ว ท่ามกลางความตื่นตระหนกจู่ๆก็มีแสงไฟจากคบเพลิงสาดส่องมาที่หน้ากระท่อมพร้อมกับเสียงผู้ชายตะโกนด่าทอโวยวายดังลั่น ไงเชี่ยวไปให้พ้นนะเว้ยไอเสือบ้า อย่าเข้ามานะเว้ยข้ามีไฟนะเว้ย เอาคบเพลิงไล่ฟาดมาเลยตัวย่าชิว เสียงฝีเท้าวิ่งตึงตังอยู่หน้ากระท่อมตามมาด้วยเสียงเสือคำรามครั้งสุดท้าย ก่อนจะเงียบหายไป
นางไหมหัว แม่นางไหมหลี ปลอดภัยกันไหมจ๊ะ พวกข้าไล่เสือไปแล้วนะจ๊ะ พวกเจ้าไม่ต้องกลัวแล้วนะ สองพี่น้องได้ยินเสียงคุ้นเคย ก็รีบวิ่งไปเปิดประตูทันที เมื่อเปิดออกไปก็พบกับตัวและหลือยืนหอบแฮกๆอยู่หน้าประตู แต่ที่น่าตกใจก็คือใบหน้าและเสื้อผ้าของทั้งสองเต็มไปด้วยคราบเลือดสีแดงเปรอะเปื้อนไปหมด ตายแล้ว นี่พวกเจ้า เลือดอาบขนาดนี้เชียวหรือรีบเข้ามาข้างในก่อนเร็วเข้าแล้ว สองสาวรีบดึงแขนเพื่อนซีจอมกระล่อนเข้ามาในกระท่อม แล้วรีบปิดประตูลงดานอย่างแน่นหนา ตัวและหลือแกล้งทำตัวอ่อนปวกเปียกแซงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด โอ้ยเจ็บจังเลยนะจ๊ะน้องไหมหลี เสือตัวมันใหญ่มากเลยข้าเกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วเนี่ย ก็โอ้ยหน้าข้าเลือดออกเยอะไหมจ๊ะแม่นาง รู้สึกหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม ทนหน่อยนะตัวข้าจะเช็ดเลือดให้ ขอบใจพวกเจ้ามากนะ ที่เสี่ยงตายมาช่วยพวกข้า ไม่เป็นไรจ้า ข้าทนเห็นพวกเจ้าเป็นอันตรายไม่ได้หรอก พอเช็ดหน้าเช็ดตาเสร็จ ตัวก็เริ่มแผนการขั้นต่อไปทันที เขาทำหน้าตื่นตระหนก มองซ้ายมองขวาราวกับหวาดกลัวอะไรบางอย่าง แม่นาง ตอนที่พวกข้าวิ่งไล่เสือไป ข้าหันกลับมามองที่หน้ากระท่อมพวกเจ้า ข้าไม่ได้เห็นแค่เสือนะ แล้วเจ้าเห็นอะไรอีกหรือ ข้าเห็นผู้ชายตัวสูงปรีดผิวซีดเซียว ยืนหันหลังอยู่หน้ากระท่อมพวกเจ้าด้วย น่ากลัวมากเลย ต้องเป็นผีแน่ คำว่าผีทำเอาสองสาวคนลุกสู้ กระเถิบตัวก็ไปเบียดตัวและหลือโดยอัตโนมัติ สองหนุ่มจอมกะล่อนสบโอกาส รีบยื่นแขนออกไปโอบไหล่สองสาวไว้ทันที นี่พวกเจ้าจะทำอะไรนะ เอามือออกไปเดี๋ยวนี้นะ นี่มันฉวยโอกาสนี่นะ ๆโธ่แม่นาง ข้าไม่ได้ฉวยโอกาสนะจ๊ะ ข้าแค่จะปกป้องพวกเจ้าไง ถ้าพวกเจ้ารังเกียจ งั้นเดี๋ยวพวกข้ากลับบ้านตอนนี้เลยก็ได้นะ ตัวทำท่าทีจะลุกขึ้น สองสาวรีบคว้าแขนเสื้อไว้แน่นด้วยความกลัวผีจนขึ้นสมอง เดี๋ยวสิ ไม่เอานะ อย่าเพิ่งไปนะข้ายอมให้พวกเจ้ากอดก็ได้ แต่อย่าเพิ่งทิ้งพวกข้าไปนะ ได้เลยจ้า คืนนี้พี่สองคนจะเสียสละอาสานอนเฝ้า ปกป้องพวกเจ้าเอง เมื่อตกลงกันได้ สองสาวก็จัดการปูสาดไม้ไผ่ไว้ที่พื้นกระท่อมให้สองหนุ่มนอน ส่วนพวกนางก็จะขึ้นไปนอนบนแคร่ไม้ไผ่ที่ยกสูงขึ้นมา อ้าว ทำไมให้พวกข้านอนพื้นล่ะ พื้นมันเย็นนะ ให้ข้าขึ้นไปนอนเบียดๆบนแคร่ด้วยขนไม่ได้หรือ อย่ามาได้คืบจะเอาศอกนะตัวข้ายอมให้นอนในกระท่อมก็บุญหัวแค่ไหนแล้ว ถ้านอนพื้นไม่ได้ ก็เชิญออกไปนอนกับผีข้างนอกนู่นเลยไป นอนพื้นก็ได้จ้ะนอนพื้นก็เย็นสบายดี สองเพื่อนสีจำต้องทิ้งตัวลงนอนบนพื้นกระท่อมอย่างเสียดาย มองขึ้นไปเห็นสองสาวนอนหันหลังให้บนแคร่ได้แต่ถอนหายใจ แต่ก็ยังแอบภูมิใจที่แผนการขั้นแรกสำเร็จไปได้ด้วยดี ทั้งสี่คนนอนหลับพักผ่อนอยู่ภายในกระท่อมจนกระทั่งรุ่งสางสองหนุ่มจึงขอตัวลากลับหมู่บ้านไปสองพี่น้องไหมหัวและไหมหลี่ก็รีบเก็บข้าวของเดินทางกลับหมู่บ้านด้วยความหวาดผวา เมื่อไปถึงเรือน ทั้งสองก็รีบนำเรื่องราวสุดระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไปเล่าให้พ่อฟังทันที เสืองั้นหรือ เป็นไปไม่ได้หรอก ไร่ของเรามันไม่ได้อยู่ลึกเข้าไปในป่าดงดิบเสียหน่อย ชาวบ้านแถบนี้ทำไร่ทำนามาเป็น10 ปี ไม่เคยมีใครพบเห็นเสือเลยสักคนเดียว
ไอ้สองคนนั้นมันมาโผล่ตรงนั้นพอดีได้อย่างไร ชักจะแปลกๆเสียแล้ว ด้วยความสงสัย พ่อจึงเรียกสองสาวมาสุมหัววางแผนการบางอย่าง เพื่อจับผิดและพิสูจน์ความจริง ตกดึกคืนนั้น ไหมหัวและไหมหลี่ก็เดินทางไปนอนเฝ้าไก่ที่กระท่อมกลางไร่กัน2 คนตามปกติ เหมือนเช่นทุกคืนที่ผ่านมาทว่าคืนนี้มีแขกพิเศษแอบตามมาซุ่มซ่อนตัวรออยู่ด้วย เวลาผ่านไปจนดึกดื่นเสียงคำรามของเสือก็ดังแว่วมาตามนัด เสียงนั้นค่อยๆดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาจนกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูกระท่อม โอ้แฮ่ข้าเป็นเสือข้าจะกินพวกเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ย ไอ้พวกเวทอะไร พวกเอ็งมาหลอกทำบ้าอะไรตรงนี้ฮะ อยากตายหรือไง ลูกหลานบ้านไหนว่าถึงได้กระล่อนแบบนี้ นี่ลูกสาวข้านะไว้ ตัวและหลีสะดุ้งสุดตัว เสียงพ่อตาจอมโหดดังสนั่น ทั้งสองเบิกตากว้างหน้าถอดสี ยืนแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะไว้ยน้อยบังอาจมาแกล้งลูกสาวของข้า ตายซะเถอะ เฮ้ยปืนหนีเร็วหรือ พ่อของสองสาวยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขวัญ ตัวและหลีสติกระเจิง ร้องเสียงหลงก่อนจะหันหลังโกยอ้าว วิ่งหนีป่าราบไม่คิดชีวิต วิ่งเตลิดเข้าป่าหายไปในความมืดทันที รุ่งเช้าวันต่อมา พ่อของสองสาวไม่รอช้า รีบเดินทางไปเรียกญาติผู้ใหญ่ และผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านของตัวและหลือ มาเจรจาเอาเรื่องที่เรือนทันที เมื่อจำนนต่อหลักฐานและพยานสองเพื่อนสีจอมกะล่อนที่พอตกหน้าซีดเผือดก็จำใจต้องยอมรับสภาพผิดแต่โดยดี ผู้หลักผู้ใหญ่จึงตัดสินลงโทษให้ตัวและหลือต้องจ่ายเงินก้อนโตเพื่อเป็นค่าทำขวัญและชดใช้ค่าเสียหายให้กับไหมฮวนและไหมหลี่ฐานที่ทำให้พวกนางต้องตกใจกลัวและเสื่อมเสียเกียรติ หลังจากเคลียร์เรื่องราววุ่นวายและชดใช้ค่าเสียหายกันเสร็จสิ้น คืนต่อมาไหมหัวและไหมหลี่ก็กลับไปทำหน้าที่เฝ้าไก่ที่กระท่อมกลางไร่ตามปกติเหมือนเช่นเคยทว่าด้วยความที่ตัวและหลือเป็นพวกตื้อหน้าทนและยังคงหลงรักสองสาวอย่างหัวปักหัวปั๊มคืนนั้นทั้งสองหนุ่มจึงดันด้นเดินทางมาที่กระท่อมอีกครั้ง แม่นางไหมหัว น้องไหมหลี นี่พวกข้าเองนะ ตัวกับหรือ พวกข้าอยากจะมาขอโทษ ที่ทำไปทั้งหมดก็เพราะพวกข้าชอบพวกเจ้ามาก อยากใกล้ชิด อยากคุยด้วยจริงๆนะ เปิดประตูให้พวกข้าเข้าไปนั่งคุยด้วยหน่อยเถิดคราวนี้สาบานเลยว่าจะไม่ทำตัวเหลวไหล หรือเล่นพิเรนอะไรอีกแล้ว เฮ้ยนี่พวกเจ้ายังกล้ามาเสนอหน้าอีกเหรอ คนกันล่อนข้าไม่เชื่อคำพวกเจ้าหรอก รีบใส่หัวกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้าไม่อยากเห็นหน้าพวกเจ้าอีกแล้ว ใช่ กลับไปเลยนะ ถ้าขืนยังตื้ออยู่อีกข้าจะฟ้องท่านพ่ออีกรอบ คราวนี้โดนยิงไส้แตกแน่ เมื่อโดนสองสาวด่าและไล่กลับอย่างไม่ใยดี ตัวและหลือก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากมองหน้ากันอย่างจ่อยๆแล้วจำใจหันหลังเดินคอตกกลับไปยังคนสิ้นหวังทว่าหลังจากที่สองหนุ่มเดินห่างออกมาได้เพียงพักเดียวจู่ๆก็มีเสียงดังกึ่งก้องกังวานมาจากทิศทางของกระท่อมสองสาว เฮ้ยตัวเสียงเจ้าทำหรือเปล่าวะ บ้าสิ ข้ายืนอยู่ข้างๆเจ้าเนี่ย สวยแล้ว นั่นมันเสียงของเสือของจริงนี่หว่า แม่นาง เฮ้ย แม่นาง ภายในกระท่อมสองสาวไหมหัวและไหมหลี่กำลังยืนกอดกันกลมร้องไห้ตัวสั่นเทาอยู่มุมห้องบานประตูที่เคยปิดสนิทบัดนี้ถูกพังทลายจนเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่เงาทะมึนของเสือโคร่งร่างยักษ์กำลังคลืบคลานฝ่าซากประตูเข้ามาในกระท่อมเตรียมจะโจรทะยานเข้าตะคุบสองพี่น้อง พ
ทันใดนั้นเอง หยุดนะเว้ยไอ้เหมียวยักษ์เฮ้ยอย่าแต่ต้องผู้หญิงของข้านะเว้ย อย่ารับไปซะ กระสุนเฉียดหัวเสือโคร่งไปนิดเดียว แต่เสียงปืนที่ดังก้องก็เพียงพอจะทำให้เสือร้ายตกใจสุดขีดมันคำรามลั่นด้วยความหวาดกลัว ก่อนจะหันหลังกระโจนหนีตะเลิดเข้าป่าหายไปในความมืดทันที ความเงียบเข้าปกคลุมกระท่อมอีกครั้ง สองสาวค่อยๆลืมตาขึ้นมา มองดูสองหนุ่มเพื่อนสีที่ยืนหอบแฮกๆอยู่เบื้องหน้า คราวนี้พวกนางรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่การล้อเล่น และเสือที่มานั้นเป็นเสือจริงๆ ตัว หรือพวกเจ้า พวกเจ้ามาช่วยพวกข้าเหรอ ไม่เป็นไร พวกเจ้าปลอดภัยก็ดีแล้ว งั้นพวกข้าขอตัวกลับก่อนนะ ไม่กวนแล้วล่ะ สองหนุ่มทำท่าจะหมุนตัวเดินออกไปจากกระท่อมอย่างคนเจียมตัว เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งกลับเลยนะ เกิดคืนนี้ พวกเจ้าอยู่เป็นเพื่อนพวกข้าเถอะนะ ตัวและหลือหันมามองหน้ากัน แทบไม่เชื่อหูตัวเองสองหนุ่มรีบจัดการปิดประตูที่พังโดยการเอาท่อนไม้มาขัดไว้ชั่วคราวให้แน่นหนา คราวนี้ทั้งตัวและหลือกลับไม่ได้แสดงท่าทีฉวยโอกาสกระล่อนหรือพุ่งเข้าไปขอกอดเหมือนครั้งก่อน ทั้งคู่นั่งตัวเกร็งเรียบร้อยอยู่อีกฝั่งของกองไฟ พวกเจ้านอนเถอะจ้าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพวกข้าจะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้แหละ สองสาวมองหน้ากันแล้วอมยิ้มบางๆ ไหมหัวหยิบผ้าผืนเล็กขึ้นมา แล้วค่อยๆขยับตัวกระเถิบเข้าไปใกล้ๆตัว ส่วนไหมหลี่ก็ขยับเข้าไปใกล้ๆหลือ อันนี้ ขอบใจเจ้ามากนะ ที่เสี่ยงตายกลับมาช่วยพวกข้านะ ขอบใจเจ้าเหมือนกันนะ หรือสองหนุ่มนั่งตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงราวกับตีกลองรบ